ฝันฉันไม่กล้าฝันโกหกเท่านั้นแหละรวยเซเลบริตี้ถ้าหนูยังไม่เชื่อมั่นว่าเนี่ยหน้าของหนูสวยแล้วแบบเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งจับเวลาขออินเนอร์เริ่มอาดีมีส่วนให้เด็กชนะไหมมีบอกเลยครั้งแรกในชีวิตพอแหละได้ไหมไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาหาเพื่อนแบบไปเลยเลยนะมีรุ่นที่ดีกว่านี้ค่ะลิน่ายังคงเป็นลิน่านักสู้ Celebrate, celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate. Celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate.
เ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับผู้เข้าประกวด Miss Fabulous Thailand 2023 ทั้ง 12 คนด้วยนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยฮะว่าสวยไม่มีใครยอมกันเลยทีเดียวนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ รอคอยกันอย่างต่อเนื่องนะครับและช่วงต่อไปครับคือ Speech Competition ครับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือว่า Human Rights ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ปฏิญญาสากลว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนข้อที่ 29 เขากล่าวไว้ว่า สิทธิมนุษยชนนั้นสามารถทำได้ แต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ในยุคตอนนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดียแต่เราก็ยังเห็นการละเมิดสิทธิ์กันอย่างโจ่งแจ้งมากๆไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์หรือทัวร์ลงเป็นการโจมตีโดยที่ผู้กระทำผิดไม่เคยได้รับผลของการกระทำเลยแล้วตัวลีน่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าลีน่าได้รับ beauty privilege ลีน่าไม่ค่อยโดนไซเบอร์บูลลี่แต่ไม่ได้แปลว่าไม่โดนเลยมันมากพอที่จะทำให้ลีน่ามีบาดแผลแล้วลีน่ามาลองย้อนนึกถึงจิตใจของคนที่เขาโดนมาตลอดแล้วในประเทศไทยเราไม่มีกฎหมายไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเหยื่อเหล่านั้นแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะฝังอยู่ในจิตใจเขามันสามารถพัฒนาไปถึงสิ่งที่เลวร้ายอย่างเช่นการฆ่าตัวตายแล้วเราก็เห็นตัวอย่างมามากต่อมากแล้วอย่างในฝรั่งเศสเขาถือว่านี่คือปัญหาระดับชาติเขาร่างกฎหมายมาเพื่อรองรับและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อตามหาผู้กระทำผิดเพราะว่าเขาเห็นถึงความสำคัญของสภาพจิตใจของประชากรประเทศไทยเราเหมือนจะมีแกล้งว่าจะมีเรามีหน่วยงาน DSI เรามีพรบคอมแต่กฎหมายที่เขาบังคับให้เราใช้นั้นคือหมิ่นประมาทซึ่งไม่ครอบคลุมกับไซเบอร์บูลลี่เลยลีน่าไม่ยอมรับการกระทำนี้และกฎหมายควรจะเร่งพัฒนาอย่างทันทีค่ะการให้โอกาส opportunity by equally บรอซัมเคยเป็นเหยื่อของการไม่ยอมรับเราเคยเ
จะสมัครงาน หรือเคยเข้าไปอยู่ในองค์กรที่เขาไม่ยอมรับความหลากหลายมากพอ คุณหมอทำไมถึงต้องห้ามมีรอยสัก คุณครูทำไมถึงต้องห้ามใส่วิกผม เราพยายามส่งเสริมความเท่าเทียม แต่ณวันนี้ในเมื่อทุกคนให้เราได้อย่างเท่าเทียมแล้วอะครับแต่ทำไมพอเราได้เป็นตัวของตัวเอง คุณกลับไม่ยอมรับเรา It's like let us be us and see us normal อย่าตัดสินเราโดยลุคภายนอก พอเราอยู่จุดตรงนั้นเราเป็นเหยื่อของคนที่เขาตัดสินเราเรื่องพวกนี้ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเข้ากับบริบทของบริษัทนั้นหรอ เราต้องเปลี่ยนความเป็นตัวเองเพื่อเข้าไปอยู่ในองค์กรเหล่านั้นหรอ สิ่งที่เปลี่ยนได้ดีที่สุด มันคือการย้อนมองกลับไปหาถึงจุดเริ่มต้น at the beginning it's about family it's about school everything เริ่มอย่างง่ายๆเลยก็คือทำให้พวกเราได้เห็นความแตกต่างทำให้เด็กๆได้เห็นถึงความแตกต่าง ความหลากหลายของการเรียน ความหลากหลายของเพศ ความหลากหลายของชนชาติ แล้วการที่เขาเติบโตขึ้นมา จากการเข้าใจความหลากหลายเหล่านั้นแล้วเขาจะไม่เห็นเราเป็นสิ่งแปลกเลย ผู้ชายสามารถลาบวชได้ ผู้หญิงสามารถลาเพื่อคลอดลูกได้ แต่ทำไมสาวประเภท 2 ถึงไม่สามารถลาเพื่อไปทำศัลยกรรมหน้าอก หรือแปลงเพศได้ สิ่งที่ลักกี้อยากจะสื่อให้ทุกๆคนได้เห็นในวันนี้นั่นก็คือ รัฐบาลมองข้ามรัฐสวัสดิการของสาวข้ามเพศค่ะ มันคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่พวกเราควรที่จะได้รับ แม้แต่สิ่งที่ง่ายๆนั่นก็คือฮอร์โมน โรงพยาบาลที่สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนไม่มี แต่พวกเราต้องซื้อฮอร์โมนตามร้านขายยา ซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพราะพวกเราอยากจะเป็นผู้หญิง ในต่างประเทศอะค่ะ มีประเทศที่เขามีสิทธิที่มอบให้สาวประเภท 2 สามารถผ่าตัดศัลยกรรมแปลงเพศได้ ผ่าตัดศัลยกรรมหน้าอกได้ รัฐบาลเขามอบให้เขาฟรี มองย้อนกลับกัน สาวประเภท 2 ประเทศไทยเยอะมากค่ะ หลายๆคนเทคฮอร์โมนแต่ป .6 ม .1 ม .2 ม .3 ก็ซื้อกันมาทานแบบผิดๆ โดยที่ไม่มีสิทธิการคุ้มครองให้เราแบบอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อะไรคือสิ่งที่เราได้รับ ไม่มีเลย คุณผู้ชมครับ การประกาศรางวัล Regional Director Awards ครับ ซึ่งเป็นสุดยอดรางวัลที่จะมอบให้กับ Regional Director ที่ถือลิขสิทธิ์ระดับภาคในประเทศไทยนะครับ ที่มีผลงานยอดเยี่ยมในปีนี้นะครับ และตอนนี้ครับผมขออนุญาตนำพาทุกท่านไปพบกับพวกเขาได้เลยครับ Celebrate, celebrate, celebrate. Regional Director ภาคเหนือครับคุณสไปซ์บาบาบี Regional Director ภาคกลางครับ คุณเอื้อจากบ้านนางงามขี้เมา Regional Director ภาคอีสานครับ คุณคานาโบเรียร์ Regional Director ภาคใต้ครับ คุณเจมส์จากห้องเสื้อสิวาลัย Regional
และขอเชิญขึ้นสู่ด้านบนเวที The President of Miss Fabulous Organization คุณไบรอันตันครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะทำการประกาศรางวัล Regional Director ที่ถือลิขสิทธิ์ระดับภาคในประเทศไทยที่มีผลงานยอดเยี่ยมในปีนี้ครับ และผู้ที่ทำผลงานยอดเยี่ยมที่สุดในปีนี้ได้แก่ภาค ขอแสดงความยินดีครับกับ Regional Director ภาคอีสานครับ คุณคานาโบเรียครับยินดีด้วยครับ When she celebrates, celebrate. ยินดีด้วยนะครับ Regional Director ภาคอีสานครับ Regional Director ภาคอีสานนะฮะคุณคานาโบเรียนะครับแล้วก็รวมไปถึงขอบคุณด้วยครับ The President of Miss Fabulous Organization คุณไบรอันตันครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับ Regional Director ของเราทั้ง 4 ภาคเลยครับ คือใช้แล้วแบบผมนุ่มเลยอ่ะ แล้วแบบแล้วกลิ่นหอมมาก Wax ตัวช่วยผมสวยของโซเฟีย คือกลิ่นเขาหอมมากอะ Wax ทำไมคุณถึงติดทองแดง ทำไมนอรี่ถึงพูดไม่ชัดอะไรคือนอรี่อยากจะบอกว่า คือมันคือวัฒนธรรมของนอรี่ มันคือภาคใต้ที่นอรี่อยู่มา มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาพูดเหมือนนอรี่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นนอรี่คิดว่าไม่ว่าจะภาคไหนก็ตาม การที่เราแบบได้พูดหรือได้มีความเป็นตัวเองอะมันคือสิ่งที่น่ารักนะ และการที่แบบนอรี่เป็นอย่างเนี้ยมันคือสิ่งที่น่ารักสำหรับนอรี่แต่บางครั้งการที่นอรี่ไปแคสงานโฆษณาหรืออะไรต่างๆมันทำให้รู้ว่าเราต้องพูดกลางให้ชัดเจนมันต้องให้ได้นอรี่ก็เข้าใจไม่ใช่นอรี่ไม่พยายามจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอะที่อยู่ต่างจังหวัดอะไม่เคยมานั่งพูดกลางไม่เคยที่จะแบบคือเราใช้ภาษาใต้ตลอดอยากให้มองว่ามันคือประเพณีหรือว่ามันเป็นของแต่ละภาคแต่นอรี่ก็แบบอยากขอบคุณทุกคำติชมที่ทำให้นอรี่ได้แบบมาพัฒนาตัวเองในวันนี้ขอบคุณค่ะ โรคที่เมย่าเป็นนะคะ ทุกคนในเมืองไทยหรือคนที่เข้าใจก็จะเรียกโรคนี้ว่าโรคสังทอง ซึ่งเรียกตามชื่อของตลกคุณภาพท่านหนึ่ง เรารู้สึกว่าเรามีความสุขดีแฮปปี้ในการดำเนินชีวิตในการที่จะใช้ชีวิตต่างๆในสังคม แต่มันก็จะมีอีกหลายๆคนหลายๆกลุ่มที่เขามีความผิดปกติ ไม่ใช่แค่โรคที่เมย่าเป็น อันนี้เขาก็จะมาปรึกษามาถามเราตลอดว่าจะมีวิธีการยังไงที่จะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ เพราะว่าบางคนคือเขาไม่ได้มีเกราะคุ้มกันที่แข็งแรงเหมือนเรา เพราะฉะนั้นการที่เมย่ามาประกวด Miss Fabulous ในครั้งนี้ไม่ได้มาแค่ที่จะอธิบายในสิ่งที่เราเองเป็นอย่างเดียว แต่เรามาเพื่อที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจมากขึ้นว่าเรามีความคิดอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งเมย่าไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่โอเค แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีชื่อควรที่จะเรียกชื่อเราเหมือนเมย่าคือชื่อเมย่าสันๆเพราะฉะนั้นคือเรียกชื่อเราดีกว่าไหมกับเวลาที่เจอเราตามสถานที่สาธารณะที่จะเรียกเราสังทองแอดดี้หรือสุเทพชื่อของเรามันเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่เราเพราะพ่อแม่เราคือตั้งชื่อมาให้เรา เพื่อที่จะให้ลูกของเขาชื่อนี้ชื่อนี้เรามีชื่ออยากให้เรียกชื่อเราเคารพตัวเองเคารพคนอื่นเคารพกฎเกณฑ์ของสังคมรักตัวเองรักผู้อื่น
เปิดให้เห็นหน้าจริง ไม่ใช่เพียงสิ่งที่ไม่ใช่เธอ แบบที่สวยเลิศเลอหรือแค่ตามความหมายของใครใคร ใจเธอเป็นของจริง สวยยิ่งกว่าทิ้งที่เคลือบไว้ เปิดให้เห็นเท่าไร คงไม่สวยเท่าตัวของตัวเธอเอง อันนี้คือไม่ใช่สังทอง ไม่ใช่แอดดี้ไม่ใช่สุเทพ แต่คือเมย่าซัมซัน การเกิดในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ เด็กคนหนึ่งที่ต้องเกิดมา ต้องมีความพร้อม ถ้าพ่อแม่ไม่พร้อมไม่ควรมีลูก จากประสบการณ์จริงๆ เราคิดว่าถ้าไม่พร้อมควรป้องกัน หรือทำหมัน จะมาบอกว่าการทำแท้งเป็นเรื่องผิดศีลธรรม ศีลธรรมกับเด็กที่เกิดมาแล้วไม่มีความพร้อม มันคนละเรื่อง ถ้าจะบอกว่าการทำแท้งผิดศีลธรรม แต่เด็กที่เกิดมาแล้วไม่สามารถมีแม้แต่นมกิน ยังต้องชงนมจากนมข้นหวานอยู่ เราคิดว่าอันนั้นมันบาปมากกว่าด้วยซ้ำเราอยากจะผลักดันเรื่องการทำแท้งถูกกฎหมาย เพราะว่าการทำแท้งถูกกฎหมาย มันมีสำหรับคนที่ไม่พร้อมจริงๆ อย่างเช่นเด็ก 13 แน่นอนการมีลูกตอนอายุเท่านั้น ไม่สามารถเป็นแม่คนที่มีความพร้อมได้ เราเลยอยากผลักดันกฎหมาย การทำแท้งถูกกฎหมาย และให้รายละเอียดทุกๆอย่างกับประชาชนให้ทราบ รัฐบาลค่ะ ขอฝากเรื่องนี้หน่อย กระบอกเสียงของกะทิอาจจะไม่ดังเท่ารัฐบาล แต่กะทิก็จะผลักดันเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดสำหรับคนที่อยากมีลูก ถ้าตั้งใจมีและมีความพร้อมมีไปเลยค่ะ แต่ถ้าคนไหนไม่พร้อมแล้วยังอยากจะมีเจอกัน ช่วงนี้เราอยู่กับอาดีทั้ง 4 ภาคนะคะ คุณแม่เรียนเชิญลุกขึ้นได้เลยค่ะนะคะตอนนี้สักครู่หนึ่งคุณแม่ขาแรงในใจของคุณแม่ทั้ง 3 ภาคคุณแม่คิดว่ามีใครกันบ้าง เอาจริงๆไปเพิ่งมาไม่ทันมาดูไม่ครบ ใช่ หรอ โยนล่ะ จริงๆก็ต้องอวยลูกเราก่อนก็คือภาคเหนือ ชอบขุนแผนเพราะว่าชุดสวย มีความเป็นเหมือนแบบพระนางจิรประภา ว้าว เราก็ต้องเชียร์ลูกเราเหมือนกันเนาะใช่เมย่าเดินออกมาคือแห่กินคนมาก โอ้โหสวยกินคนเลยขนาดนั้นใช่หัวกันเองนะ ชุดโซนกันเอง แต่งอะไรเยอะขนาดนี้ โอ้โห ไปดูตัวเอง ก็ทุกคนกินคนหมด แต่อยู่ที่ใครกินได้เยอะกว่ากัน ขออีก 1คำถามสุดท้ายปีหน้าต่อสัญญาไหมคะ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องอยู่กับแฟนๆแหละเนาะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคุณแม่แอนที่บอกว่าถ้าแฟนๆอยากให้ทำก็จะทำต่อ คือถ้าแฟนๆซัพพอร์ตอยากให้เราทำต่อหรือว่ามีสปอนเซอร์ใจดีซัพพอร์ตเราต่อเพราะว่ามันต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะมากๆเหมือนกันทุกอย่างขึ้นอยู่กับเงิน และสปอนเซอร์ จริงๆเราทำให้เต็มที่ทุกภาคแน่นอนถ้าสปอนเซอร์เข้าร่วมก็ได้แหมล้านหนึ่งก็แบ่งคนละ 250,000 แล้วปะล่ะ คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่า 2 ช่วงที่ผ่านมานะครับดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็เป็นการแข่งขันที่เข้มข้นกันมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Miss Fabulous Thailand 2023 ของเรา และแน่นอนครับว่าเราจะปลุกเวทีให้ลุกเป็นไฟกันอีกครั้งครับสำหรับ Swimming Suit Competition และนี่คือ Swimming Suit Competition ครับ ที่เท่าไรก็คนก็คนก็คนตา
ชียลตอนนี้แล้วมันมีแต่ดราม่ามีแต่คนคอมเมนต์มาด่าว่าคอยเหยียดผิวเหยียดเกย์คนต่างชาติโชยลาวอีพัมมาเหยียดกันรู้ไหมประเทศเขานำหน้าเองฉันนั้นก็คนนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าแต่ฉันก็คนเหมือนกันพี่สายเหลืองเข้าใกล้ระวังขี้จะเกิดเพศไหนก็คนเหมือนกันนี่แม่อีพวกตลาดล่างผมไม่เคยได้ใช้กุชีไม่เคยไปเดินห้างอยากถามว่าพวกคุณตลาดไหนเราอยู่แถวไหนอยากลองไปเดินบ้างเลิกมาเยียดกันสักทีด่าสายเหลืองคุณทองกันทั้งปีมันโนว่าตัวเองหน้าดีคนแต่จุดมันเป็นป้ามองโบก็ดูดีฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าไม่เข้าใจโดนด่าว่าทองหรือว่าดีไม่พอก็นั่นแหละฉันทำให้ใครเดือดร้อนเมื่อไรเหยียดกันให้พอกับตะกาบ้าบอนี่มันยุคอะไรแอบชนชั้นกันไปทำไมคอยคิดไกลๆดูที่เราใช่ใครหวังว่าคงไม่เกินไปฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าแต่ตัวเองอันดีมากเหยียดเขาละจนแทบไม่มีค่าหาว่าเขาตลาดล่างโซเชียลตอนนี้แล้วมันมีแต่ดราม่ามีแต่คนคอมเมนต์มาด่าว่าคอยเหยียดผิวเหยียดเกย์คนต่างชาติโชยลาวอีพัมมาเหยียดกันรู้ไหมประเทศเขานำหน้าเองฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าโชยจนโนมันนี่แต่ฉันก็คนเหมือนกันพี่สายเหลืองเข้าใกล้ระวังขี้จะเกิดเพศไหนก็คนเหมือนกันนี่แม่อีพวกตลาดล่างผมไม่เคยได้ใช้กุชีไม่เคยไปเดินห้างอยากถามว่าพวกคุณตลาดไหนล่ะมันอยู่แถวไหนอยากลองไปเดินบ้างเลิกมาเยียดกันสักทีด่าสายเหลืองคุณทองกันทั้งปีมันโนว่าตัวเองหน้าดีแต่จุดมันเป็นป้ามองโบก็ดูดีฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าก็ยังไม่เข้าใจโดนด่าว่าทองหรือว่าดีไม่พอก็นั่นแหละฉันทำให้ใครเดือดร้อนเมื่อไรเหยียดกันให้พอกับตะกาบ้าบอนี่มันยุคอะไรแบ่งชนชั้นกันไปทำไมคอยคิดไกลๆดูที่เราใช่ใครหวังว่าคงไม่เกินไปฉันนั้นก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระ
ระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าแม่ตัวเองอันดีมากเหยียดเขาละจนแทบไม่มีค่าหาว่าเขาตลาดล่างโซเชียลตอนนี้แล้วมันมีแต่ดราม่ามีแต่คนคอมเมนต์มาด่าว่าคอยเหยียดผิวเหยียดเกณฑ์คนต่างชาติโชยลาวอีพัมมาเหยียดกันรู้ไหมประเทศเขานำหน้าเอ้ฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าโถยจนโนมันนี่แต่ฉันก็คนเหมือนกันพี่สายเหลืองเข้าใกล้ระวังขี้จะเกิดเพศไหนก็คนเหมือนกันนี่แม่อีพวกตลาดล่างผมไม่เคยได้ใช้กุชีไม่เคยไปเดินห้างอยากถามว่าพวกคุณตลาดไหนล่ะมันอยู่แถวไหนอยากลองไปเดินบ้างเลิกมาเหยียดกัน3 ทีด่าสายเหลืองคุณทองกันทั้งปีมันโนว่าตัวเองหน้าดีแต่กระสุนมันเป็นป้ามองโมก็ดูดีฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าก็ยังไม่เข้าใจโดนด่าว่าทองหรือว่าดีไม่พอก็นั่นแหละฉันทำให้ใครเดือดร้อนอะไรเหยียดกันให้พอกับแต่การตาบอดนี่มันอยู่อะไรแบ่งชนชั้นกันไปทำไมคอยคิดไกลๆดูที่เราใช่ใครหวังว่าคงไม่เกินไปฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าแม่ตัวเองอันดีมากเหยียดเขาละจนแทบไม่มีค่าหาว่าเขาตลาดล่างโซเชียลตอนนี้แล้วมันมีแต่ดราม่ามีแต่คนคอมเมนต์มาด่าว่าคอยเหยียดผิวเหยียดเกณฑ์คนต่างชาติโชยลาวอีพัมมาเหยียดกันรู้ไหมประเทศเขานำหน้าเอ้ฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้าโถยจนโนมันนี่แต่ฉันก็คนเหมือนกันพี่สายเหลืองเข้าใกล้ระวังขี้จะเกิดเพศไหนก็คนเหมือนกันนี่แม่อีพวกตลาดล่างผมไม่เคยได้ใช้กุชีไม่เคยไปเดินห้างอยากถามว่าพวกคุณตลาดไหนล่ะมันอยู่แถวไหนอยากลองไปเดินบ้างเลิกมาเหยียดกัน3 ทีด่าสายเหลืองคุณทองกันทั้งปีมันโนว่าตัวเองหน้าดีแต่กระสุนมันเป็นป้ามองโมก็ดูดีฉันนะก็คนทั้งนั้นแหละไม่รู้จะมาแยกทำไมทอมหรือกระเทยหรือจะเพศที่เท่าไรก็คนจ้า เ
Thailand, Sia Khoi. Okay, where you from? I'm from Thailand. Which part? Bangkok. Bangkok. Okay, Yes. so what inspired you to join Miss Fabulous? Because I want to be Miss Fabulous Thailand. I want to be Nang Ngam ค่ะ Yes. Okay, okay. All right. Next. Okay. What's your name? คุณแผนค่ะ Kun Pan. What do you have to say for the LGBT community? Like, you know, for your pride, for what you all want to do here? อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการส่งเสริม LGBT ก็คงจะเป็นการแบบช่วยกันรณรงค์เรื่องร่างกฎหมายเพศเท่าเทียมค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ same sex marriage Okay, okay. Clap your hands, everyone. Come on, give a round of applause. Okay. So, Yes. what about you? Like, from you, what's your name? my name is Blossom and Alright. MFT 302 Okay. yeah I'm So- from Central Central, also from Bangkok. So, everyone here is from Bangkok? yes Okay. So, what inspired you to join? everything about me it's because like every Wow. time every time I walk out Yeah. I feel like everyone needs to see me and this stage this day it's our day The important thing is like I want to prove that there is no beauty standard here in Thailand. Yes, everyone can be their own beauty Yourself, standard, yeah. you know. Yes. What's your name? Hi my name is Mario Abhishet Etiratana from Miss Fabulous North Eastern Northeastern. Okay, so you're very sexy, I see. Beyonce Beyond that, wow. Oh my God. the world Wow. Okay, okay. And how about you? What's your name? โอเคฝ้ายนาสุทธิดาดินผาย Miss Fabulous Southern Miss Fabulous Southern. Yes This is all the representative. Let's enjoy the night. So, for everyone here that's representing Miss Fabulous for 2023, Okay. all of them are fabulous for me. So, hopefully, everyone enjoys that. Happy so much แต่เชื่อว่าในปัจจุบันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยทั่วโลกกว่า 60% เนี่ยโดนแน่นอนการเรื่องเหยียดสีผิว ซึ่งเฟียเป็นหนึ่งในนั้น มันมีผลกระทบต่อจิตใจ มันทำให้เราเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เฟียไม่ได้เกิดในจังหวัดเชียงใหม่ เฟียเกิดในภาคใต้ ซึ่งในภาคใต้เนี่ยเขาก็มีสีผิวสีแทนแบบเฟีย พอเราย้ายมาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วทุกคนเนี่ยมันมีสีผิวที่แตกต่างจากเฟีย เราก็กลายเป็นแกะดำในฝูงแกะขาว ก็ทุกคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องแปลก แล้วมันทำให้เราเนี่ยเสียความมั่นใจ ไม่กล้าออกไปไหน พอเราเริ่มโต mindset มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เรามองว่าถ้าเรายังอยู่ในเนี้ยแล้วเราไม่พิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่า ต่อให้เรามีสีผิวแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะฉายหรือว่ามองเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนได้ หันมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ก็เลยเลือกที่จะลองประกวดนางงามดู โอกาสที่มันจะเข้ามาหาเรามันยากมากๆ แต่พอวันหนึ่งเราเลือกที่จะวิ่งหาโอกาส มันเลยทำให้เราเนี่ยได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่มองว่าเนี่ยเธอทำได้เขาขนาดเขายังเชื่อมั่นในตัวเรา เราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และสุดท้ายเฟียก็อยากเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับใครหลาย ๆ คนที่มีปัญหาแบบเฟีย เราต้องรู้จักรักตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง แค่เรารู้จักเห็นคุณค่าในตัวเอง เราก็สามารถที่จะชนะใจใครหลาย ๆ คนได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะใจใคร แต่สุดท้ายเราก็ชนะใจตัวเอง เราทุกคนน่ะเป็นมนุษย์ เรารู้สึกได้ เราเจ็บเป็น เราไม่ผิดที่เรามีความคิดที่แตกต่าง และเราไม่ผิดที่เราเกิดมาเป็นคนสีผิวแบบนี้ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ เสียอยากจะเล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่เสียรู้จัก เด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่สดใสมาก เป็นเด็กที่มีความฝันเหมือนกับเด็กทั่วไป เด็กคนนี้เนี่ยไปโรงเรียน แล้วก็ถูกบูลลี่ ถูกล้อ มีวันหนึ่งเด็กคนนี้กลับบ้านมา แล้วบอกแม่ว่าแม่ทำไมหนูไม่สวยเหมือนคนอื่น หนูอยากผมตรง หนูอยากผิวขาว เด็กคนนั้นน่ะคือเสียอยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเด็กอะไม่ได้ไม่พอใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง แต่เกิดจากการที่สังคมกระทำกับเขา มีคนหลายคนบอกเสียว่าจะพูดเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
มันน่าเบื่อใครๆก็พูดเรื่องนี้ แต่เราจะหยุดพูดเพียงเพราะแค่มันน่าเบื่อเหรอ ทั้งที่สังคมมันยังไม่เปลี่ยนอะมาตรฐานความงามไม่มีทุกคนสวยในแบบของตัวเอง แต่ถามว่าบทเรียนหรือหลายอย่างที่เขาสอนเราตั้งแต่เด็กเปลี่ยนไหมเซียเคยได้เรียนเรื่องของสังทองเงาะป่า เพื่อนบอกว่าเนี่ยถ้ามีละครเวทีอะน่าจะได้นะบทเงาะป่า แล้วเซียรู้สึกว่าทำไมถึงยังมีเรื่องแบบนี้ในบทเรียนที่สอนเด็กมันเป็นการปลูกฝังเด็กตั้งแต่เด็กปลูกฝังเรื่องของสแตนดาร์ดเข้าไปในตัวเด็กเซียอยากให้ทุกคนน่ะมองความงามจากความงามจริงๆเพราะความงามมันมีหลายรูปแบบมากความงามจากการมองเห็นความงามจากจิตใจความงามจากการสัมผัสเซียอยากให้ทุกคนตอนนี้ที่เป็นคนที่ถูกกระทำเป็นคนที่ถูกตัดสินว่าไม่เข้ามาตรฐานความงามรู้สึก proud กับตัวเองอย่างที่เซียรู้สึกตอนนี้เซียอยากให้ทุกคนโวกโดยที่ไม่มีคำว่า fake เพราะว่าบางคนบอกว่าเข้าใจในเรื่องของ beauty standard แต่เขาไม่ได้เข้าใจมันจริงๆบางคนบอกว่า beauty standard ไม่มีแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังตัดสินเราอยู่ดีสำเนียงเหน่อสำเนียงบ้านเราเองไม่รู้ว่าพูดออกไปแล้วจะเป็นเสียงเหน่อหรือเปล่านะคะไม่เคยรู้สึกว่าสำเนียงเหน่อเนี่ยเป็นจุดด้อยเพราะเราไม่เคยรู้สึกแตกต่างจากใครเลยมิ้นบอกกับตัวเองตลอดว่าที่มิ้นยืนอยู่ตรงนี้ได้อะเพราะว่าสำเนียงเหน่อของมิ้นก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วสำเนียงเหน่อเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของมิ้นเจอผู้คนมากมายไปจังหวัดอะไรทุกคนจะทักคำเดียวกันหมดเลยว่าพูดเหน่อจังเป็นคนที่ไหนสุพรรณเหรอมิ้นบอกไม่ใช่ค่ะเป็นคนกาญจนบุรีแล้วมิ้นก็รู้สึกว่าสำเนียงกาญจนบุรีเนี่ยเป็นเสียงเหน่อที่มีเอกลักษณ์และก็มีเสน่ห์มากๆภาคใต้เขาก็จะมีสำเนียงของเขาภาคเหนืออีสานทุกคนมีหมดหนูก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเอกลักษณ์และเป็นเสน่ห์กับตัวหนูเองหนูก็เลยอยากให้ใครหลายๆคนนะคะที่ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดเป็นเด็กๆหรือว่าอะไรที่มีความฝันอยากจะมาอยู่ในรายการไม่ว่าอยากจะเป็นนางแบบนางงามนักแสดงพิธีกรอะไรต่างๆหนูรู้สึกว่าอยากให้เขามีความมั่นใจและพอใจในสิ่งที่เรามีหนูไม่เคยรู้เลยว่าการที่เราทำงานอะเราสามารถพูดเหน่อได้และหนูก็ไม่เคยมองว่าหนูจะต้องเปลี่ยนไปพูดภาษากลางเหมือนคนอื่นเขาเพราะหนูมองว่าที่เราพูดอยู่มันก็คือภาษากลางอยู่แล้วอะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเหมือนกันหมดอย่ามองอะไรที่มันแตกต่างเป็นจุดด้อยให้มองว่ามันเป็นจุดเด่นแล้วทำตรงนั้นออกมาให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือจุดเด่นของฉันนี่คือเสน่ห์ของฉันคุณดึงเอกลักษณ์ของคุณออกมาใช้ภูมิใจในสิ่งที่เรามีรักตัวเองให้มากๆและตั้งใจทำสิ่งที่เราฝันมินเชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจทำในสิ่งที่เราฝันเนี่ยยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จคุณผู้ชมครับและขอเชิญพบกับผู้เข้าประกวด Miss Fabulous Thailand 2023 ทั้ง 12 คนครับกับ Evening Gown Competition ครับ
และนี่ครับคือ Evening Gown Competition ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมครับและ Evening Gown Competition เมื่อสักครู่นี้นะครับผล ranking ออกมาดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับและในตอนนี้นะครับผมต้องขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับผู้เข้าประกวด Miss Fabulous Thailand ของเราทั้ง 12 คนครับและแน่นอนครับว่าช่วงเวลานี้นะครับเรียนเชิญผู้เข้าประกวดของเราทุกท่านครับขึ้นสู่ด้านบนเวทีครับเอาละครับและในวันนี้นะครับนอกจากที่เราจะมีตำแหน่งสูงสุดนั่นก็คือผู้ที่จะคว้ามงกุฎ Miss Fabulous Thailand 2023 ในวันนี้ครับเรายังมีรางวัลพิเศษจากผู้สนับสนุนนะครับขออนุญาตเริ่มกันที่รางวัลแรกครับรางวัลนางงามมิตรภาพ by DJ Frank นะครับได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 15,000 บาทโดยได้รับการสนับสนุนครับจากคุณนิรุตนามมงคูลและโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณไบรอันตันให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลครับและผู้ที่ได้รับรางวัลนางงามมิตรภาพ by DJ Frank ครับได้แก่ MFT 05 เมย่าสันครับยินดีด้วยนะครับเรียนเชิญคุณเมย่าบริเวณด้านหน้าเวทีเลยครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะครับจาก Legacy Studio ซึ่งผู้เข้าประกวดครับจะได้รับชุดออกกำลังกายจาก Legacy Studio และรวมไปถึงฟิตเนสจาก Reborn Fit Studio ตลอด 1 ปีนะครับซึ่งรางวัลนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณชีวาวัฒน์จรัสนิรัตติชัยครับให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลด้านบนเวทีครับกราบเรียนเชิญครับซึ่งรางวัลนี้จะมอบให้กับผู้เข้าประกวด Miss Fabulous Thailand ของเรานะครับทั้ง 12 ท่านเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณด้วยนะครับคุณชีวาวัฒน์จรัสนิรัตติชัยนะครับให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับและรางวัลถัดมาครับ NP International Dental Clinic สุขุมวิท 41 ครับมอบรางวัล NP Smile Makeover มูลค่า 170,000 บาทครับและผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ ยินดีด้วยครับ MFT 02 Blossom ชงชองกล่อมกมลครับยินดีด้วยอีกครั้งนะครับซึ่งจะได้รับครับ NP Smile Makeover ครับมูลค่า 170,000 บาทนะครับจาก NP International Dental Clinic สุขุมวิท 41 ครับ MFT 02 Blossom ชงทองกล่อมกมลครับ
มายิ้มสวยมั่นใจเวอร์ทุกสถานการณ์ด้วยแพ็กเกจ NP Smile Makeover ที่จะ Makeover ฟันของคุณด้วยการจัดฟันใสฟอกสีฟันหรือทำวีเนียร์ได้ในราคาเดียวสอบถามเพิ่มเติมทักไลน์เข้ามาได้ที่ @np_idc We make over your smile NP International Dental Clinic สุขุมวิท 41คือถ้าเห็นหนูแบบเนี้ยอาจจะคิดว่าหนูอาจจะโดนบูลลี่เรื่องสีผิวแต่ไม่ใช่หนูโดนบูลลี่เรื่อง body shaming มีอยู่วันหนึ่งหนูไปลองชุดที่ร้านชุดพอเดินออกมาเขาบอกว่ามีกล้าเหมือนผู้ชายมากแบบนี้ยังจะกล้าประกวดหรอมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำมันแล้วอะเพราะว่าเขาพูดแบบนั้นพอเรากลับไปเราก็แบบไปนั่งร้องไห้ว่าแบบเรามีรูปร่างแบบนี้เราไม่สามารถประกวดได้เลยหรอแล้วเราก็กลับมาคิดว่าโอเคงั้นเราลองประกวดงานนี้ก่อนแล้วเราก็ทำให้เขาเห็นว่าเราทำอะไรได้บ้างถึงเราจะหุ่นแบบนี้สีผิวแบบนี้เราก็สามารถทำมันได้แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังโดนเหมือนหนูคืออย่าท้อเพราะว่าเราทุกคนสามารถทำอะไรได้และรูปร่างของเราอะเราก็สามารถพึงพอใจกับมันได้ไม่ว่าใครจะพูดอะไรอะเราก็อยากไปแคร์เราแคร์เฉพาะคนที่เราแคร์ก็พอจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะคนที่เขาเคยทำผิดอย่างเช่นเป็นนักโทษแล้วเขาได้รับโทษในคุกไม่ว่าจะ1 ปี2 ปี 3 ปีเขาก็ได้รับโทษในบริบทของเขาแล้วที่ฝ้ายนาอยากจะพูดก็คือเรียกร้องสิทธิให้สำหรับคนที่เขาเคยทำผิดเพราะว่าทุกคนไม่สามารถที่จะกลับไปย้อนอดีตได้แต่ว่าเราเลือกที่จะทำปัจจุบันแล้วก็อนาคตให้ดีที่สุดได้ค่ะในเมื่อเราอยู่ในสังคมแล้วทุกคนไม่ยอมรับค่ะเลยทำให้เกิดการกับวนซ้ำกลับไปทำแบบนั้นใหม่แล้วก็เข้าไปอยู่ในวังวนหรือว่าในคุกใหม่เพราะว่าสังคมไม่ให้โอกาสเขาฝ้ายนาเคยใช้คำพูดที่เรารู้สึกว่าขาดการไต่ตองแล้วเราก็รู้สึกผิดมันทำให้เรารู้ว่าเวลาที่เราทำอะไรไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือว่าจะตั้งใจก็ตามมันทำให้เราได้รับกระแสจากสังคมมันทำให้เรารู้สึกว่าบทลงโทษตรงนี้มันสอนให้เราโตขึ้นมีประสบการณ์แล้วก็เวลาคิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีสติมากขึ้นถ้าสังคมให้โอกาสในการที่เราจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีขึ้นโตขึ้นการเรียกร้องโอกาสให้กับคนที่เคยทำผิดตรงนี้มีข้อดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าจะทำให้คนที่เขาเคยผิดพลาดกลับมาเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นในปัจจุบันขอบคุณค่ะใช่ค่ะว่าเดี๋ยวเป็นคนอีสานคนอีสานไม่มีการศึกษาเมื่อเดี๋ยวมองว่าคนส่วนมากจะมองว่าคนอีสานเป็นคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านการใช้ชีวิตไม่มีความรู้ทางด้านการศึกษาแต่คนอีสานจะมองว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมเนาะชาติที่แล้วเราทำสิ่งที่ไม่ดีมาเราเลยเกิดมาเป็นคนแบบนี้ไงสื่อที่แสดงออกไปเขาจะมองว่าคนอีสานเป็นอย่างไรก็เป็นแค่คนรับใช้ไงในละครเป็นคนขับรถบรรทุกเป็นคนขี้ขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีในสายตาของสังคมมันเดี๋ยวไม่เห็นด้วยทุกคนลองมองกลับกันค่ะว่าถ้าคนอีสานได้รับการพัฒนาได้รับการศึกษาที่มันเท่าเทียมจากภาคอื่นมันเดี๋ยวรู้สึกว่าคนภาคอีสานเขาทำได้เพราะเมื่อเดี๋ยวเป็นคนภาคอีสานเมื่อเดี๋ยวรู้ว่าคนอีสานมี potential มีความสามารถถ้าคนอีสานได้รับความเท่าเทียมที่แท้จริงไม่มีความเหลื่อมล้ำมันเกิดจากความที่ณตอนนี้ที่อีสานไม่สามารถพัฒนาได้เพราะบุคลากรที่อยู่ภาคอีสานเองไม่มีความเชี่ยวชาญครู1 คนสอน7 วิชาเพราะฉะนั้นเด็กจะไม่มีความสามารถที่จะรู้ความรู้ที่แท้จริงต่อความสามารถด้านนั้นเป็นอย่างไรใช่ค่ะมะเดี่ยวเป็นคนอีสานแล้ววันนี้มะเดี่ยวเลือกที่จะมาพูดเรื่องนี้เพราะมะเดี่ยวอยากเห็นอีสานพัฒนา
ต้องบอกเลยครับว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับที่เราจะได้ทราบกันครับว่าใครจะเป็นผู้คว้ามงกุฎ Miss Fabulous Thailand 2023 นะครับและในช่วงนี้ครับผมขอนำพาคุณผู้ชมครับเข้าสู่รอบ Final Question ครับซึ่งทุกท่านจะได้รับฟังทัศนคติของผู้เข้าประกวดผ่านการตอบคำถามไม่เกินท่านละ 60 วินาทีถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับMFT01 ลีน่า คาริน่า มุลเลอร์และคำถามของคุณครับในการประชุมสุดยอดเอเปก2022 รัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากจากการจัดสรรงบประมาณกว่า 3,000 ล้านบาทหรือการประกาศวันหยุดเพื่อบรรเทาความหนาแน่นของจราจรภายในกรุงเทพนอกจากนี้ยังจัดให้มีการปรับปรุงทัศนียภาพในช่วงบริเวณที่เกี่ยวข้องกับการต้อนรับคณะประชุมจากประเทศต่างๆเพื่อเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยในความคิดเห็นของท่านการที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาไม่ได้เข้าร่วมประชุมสุดยอดเอเปก2022 ในครั้งนี้ส่งผลอย่างไรต่อผลประโยชน์ของประเทศไทยในเวทีโลกค่ะสำหรับริน่านะคะการประชุมเอเปกที่ได้จัดขึ้นในประเทศไทยของเราถือว่าเป็นการที่ได้โปรโมทประเทศของเราไปในตัวทำให้นักท่องเที่ยวและสื่อต่างๆได้เข้ามาโปรโมทประเทศของเราเป็นหนึ่งในสื่อการท่องเที่ยวที่ดีอย่างหนึ่งแต่ในการที่ผู้นำของอเมริกาไม่ได้เข้าร่วมนั้นทำให้เราเล็งเห็นถึงความไม่มั่นใจในการลงทุนกับประเทศไทยของเราเนื่องจากเศรษฐกิจของเราในปี 2022 นี้ถดถอยลงอย่างมากและมีม็อบต่างๆที่เข้ามาเพื่อจะบอกถึงปัญหาในประเทศไทยที่เราได้รับซึ่งลีน่าคิดว่าในการประชุมเอเปกนี้รัฐบาลคงเล็งเห็นถึงหลายสิ่งหลายอย่างว่ามันมีอะไรมากกว่าการที่จะพัฒนาทัศนียภาพแต่เป็นการตอบโจทย์ตอบปัญหาของประชาชนที่ต้องการจะเรียกร้องสิทธิ์ของพวกเขาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ MFT01 ลีน่า คาริน่า มุลเลอร์ครับMFT02 Blossom ธงทองกล่อมกมลคำถามนะครับจากกรณีเครื่องบินรบมิก 29 ของกองทัพอากาศเมียนมาบินรุกล้ำน่านฟ้าชายแดนไทยบริเวณจังหวัดตากทำให้ทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหายและต้องมีการอพยพฉุกเฉินแต่กลับไม่มีการปฏิบัติการบินในการป้องกันกับน่านฟ้าไทยจากเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศไทยทั้งนี้พลอากาศตรีประภาสสอนใจดีได้ออกชี้แจงว่าเครื่องบินที่เข้ามาเมื่อวานเขาเข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกไปในความคิดเห็นของท่านสิ่งใดมีความสำคัญมากกว่ากันระหว่างอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านสำหรับบอสซัมแล้วเรื่องของความมั่นคงในประเทศพอฟังแล้วบอสซัมรู้สึกอ่อนแอค่ะ They're supposed to protect us but this time they do something else they doesn't do their job and this is an example the big one so please come to see what we're thinking listen what we need and that is gonna change the society and the country together thank y'all MFT02 Blossom ธงทองกล่อมกมลครับ MFT03 Lucky มิราสิริสุนทรเวชครับคำถามนะครับในปัจจุบันมีสื่อจำนวนมากที่ตั้งตนเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาที่เป็นกระแสอยู่ในสังคมบ่อยครั้งสื่อเหล่านั้น
ใช้อำนาจเชิงบุคคล ในการตัดสินความขัดแย้งที่อยู่นอกเหนือจากความเป็นกลางและหน้าที่ของการเป็นสื่อ ในบางครั้งสื่อเหล่านั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งจากการไม่เป็นกลางเสียเอง ในความคิดเห็นของท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการมีอยู่ของสื่อและรายการที่เปิดพื้นที่ไกล่เกลี่ยและการแก้ปัญหาทางสังคมเพราะเหตุใด ลักกี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะมีสื่อแต่อยากเห็นสื่อที่เป็นสื่อที่แสดงอะไรออกมาให้หลายๆคนได้เห็นถึงความเป็นจริงซึ่งณปัจจุบันเหล่านี้มีแต่สื่อที่ทำข่าวออกมาเพื่อที่จะเอาแต่กระแสแต่ความจริงนั้นไม่อิงเลยลักกี้เห็นด้วยกับการมีสื่อแต่ไม่เห็นด้วยกับสื่อที่ไม่มีจรรยาบรรณขอบคุณค่ะ MFT 03 Lucky มิราสิริสุนชรเวทครับ MFT 04 โนรีนริสายี่ซุนและคำถามของคุณครับจากกรณีที่รัฐบาลมีนโยบายทางเศรษฐกิจที่มีจุดมุ่งหมายในการผลักดันกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องการครอบครองและการซื้อขายที่ดินให้ชาวต่างชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่สังคมกลับวิพากษ์วิจารณ์และถูกมองว่าเป็นการสนับสนุนการขายชาติทั้งที่คนไทยกว่า3 ใน 4ของประเทศไม่มีแม้แต่ที่ดินในครอบครองสักผืนเดียวในความคิดเห็นของท่านกฎหมายการขายที่ดินให้ชาวต่างชาติส่งผลต่อความเหลื่อมล้ำในการครอบครองที่ดินของประชาชนไทยหรือไม่เพราะเหตุใดสำหรับโนรีคิดว่าส่งผลค่ะเพราะว่ารัฐบาลยังไม่จัดการคนในประเทศให้ดีพอเพราะฉะนั้นโนรีอยากให้เขาสนับสนุนคนภายในประเทศก่อนที่จะไปสนับสนุนคนต่างชาติเข้ามาเหลื่อมล้ำเข้ามาทำลายประเทศชาติค่ะขอบคุณค่ะ MFT 04 โนรีนริสายี่ซุนครับ MFT 05 เมย่าสันและคำถามของคุณครับจากคำกล่าวก่อนเสียชีวิตของสตีฟ จ็อบส์ ผู้นำทางเทคโนโลยียุคใหม่ที่เคยกล่าวว่าไม่มีมนุษย์คนใดประสงค์ต่อความตายแม้แต่ผู้ที่อยากไปสวรรค์ก็ไม่อยากที่จะตายเพื่อไปที่นั่นหากแต่ความตายก็ยังเป็นจุดหมายที่เราทุกคนมีร่วมกันอยู่ดีในความคิดเห็นของท่านคิดว่าอะไรคือจุดมุ่งหมายของมนุษย์ที่มีต่อความตายค่ะจุดมุ่งหมายของมนุษย์ก็คือทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความตายได้เพราะฉะนั้นการเกิดมันต้องคู่กับการตายเพราะฉะนั้นจะตายเร็วตายช้ามันก็อยู่ที่บุญและกุศลของแต่ละบุคคลแต่เมย่ายังไม่อยากตายเพราะฉะนั้นก็เท่านี้แหละค่ะ MFT 05 เมย่าสัน MFT 06 กะทิยาขันทองและคำถามของคุณครับในสังคมที่มีความเสรีการแสวงหาผลประโยชน์นั้นสามารถทำได้อย่างเสรีตามกลไกการตลาดในระบบทุนนิยมแต่ในปัจจุบันระบบทุนนิยมถูกวิจารณ์ว่าเป็นสาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการใช้ทรัพยากรอย่างไม่ยั่งยืนและการสร้างปัญหาที่เรื้อรังให้กับสังคมแต่ในอีกด้านหนึ่งระบบทุนนิยมก็ถูกมองว่าเป็นระบบที่ก่อให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆมากมายในความคิดเห็นของท่านระบบทุนนิยมในปัจจุบัน
สามารถก่อให้เกิดความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมได้หรือไม่ เพราะเหตุใด อีกรอบได้ไหมครับมันยาวพี่หนูจำไม่ได้ ขออนุญาตชวนคำถามครับ โอเค ในความคิดเห็นของท่าน ระบบทุนนิยมในปัจจุบัน สามารถก่อให้เกิดความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมได้หรือไม่ เพราะเหตุใด สามารถทำได้ค่ะ ในเมื่อมันขึ้นชื่อว่าทุนนิยม ยังไงมันก็คือดี ทุกคนนิยม ทุนนิยม ใครก็นิยม นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าทุนนิยม ไปละ MFC 06 ครับกะทิกะทิยาขันทองครับ MFT 07 โซเฟียบินอับดุลรามันปีเตอร์คำถามของคุณนะครับ จากกรณีลีอาโทมัสนักกีฬาข้ามเพศหญิง ที่มีการถกเถียงถึงประเด็นความยุติธรรมในการแข่งกีฬาว่ายน้ำโดยถูกมองว่าไม่เป็นธรรมกับนักกีฬาเพศหญิงโดยกำเนิด เพียงเพราะการได้เปรียบทางกายภาพ และความแข็งแรงแบบเพศชาย ซึ่งเป็นสิ่งที่มาพร้อมกับเพศกำเนิด ในความคิดเห็นของท่านคิดว่าการแบ่งเพศตามเพศกำเนิดในกีฬาระดับสากล ยังควรมีอยู่หรือไม่ เพราะเหตุใด ค่ะสำหรับเฟียนะคะ มันเป็นสิ่งที่เรื่องเพศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นศักยภาพของผู้หญิงและผู้ชายกำลังต่างกันค่ะ ผู้ชายก็จะมีกำลังที่มากกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราไม่ควรที่จะแบ่ง เราควรที่จะแบ่งเพศตามกีฬาสากลหรือว่าตามกฎนั่นแหละค่ะแต่แม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเราเนี่ยอยากจะบอกว่าเราอย่าจำกัดคำว่าเพศในการใช้ชีวิตเพราะว่าทุกคนแล้วล้วนเกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์เลือกว่าตัวเองอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรเรามีสิทธิ์ที่จะโชว์ศักยภาพของตัวเองค่ะและเฟียเชื่อว่าถ้าเราอยู่ในความแตกต่างของเพศนี้ได้เราจะอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ MFT 07 โซเฟียบินอับดุลรามันปีเตอร์ครับ MFT 08 ซิกเซียอนาตาเซียโอโกเยคำถามของคุณนะครับ ในการเลือกตั้งปี 2562 คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการกำหนดกรอบงบการใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งโดยกำหนดให้ผู้สมัครสสสามารถใช้จ่ายเงินได้คนละไม่เกิน 1.5 ล้านบาทและพรรคการเมืองสามารถใช้จ่ายเงินได้ไม่เกิน35ล้านบาทซึ่งถือเป็นการจำกัดเพดานในการใช้จ่ายของพรรคการเมืองจุดประสงค์เพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำของพรรคการเมืองในการหาเสียงในความคิดเห็นของท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการกำหนดกรอบงบค่าใช้จ่ายในการใช้เงินหาเสียงของผู้สมัครสสและพรรคการเมืองเพราะเหตุใดสำหรับเซียนะคะเซียเห็นด้วยค่ะเพราะเซียรู้สึกว่าการที่เรามีงบประมาณเนี่ยที่จำกัดมันทำให้ทุกพรรคเนี่ยได้รับความเท่าเทียมที่เท่ากันไม่ว่าพรรคไหนจะมีงบมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าจะได้อยู่ในฐานที่เท่ากันแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เซียรู้สึกว่ามันสำคัญก็คือการที่เราเอามาแจกแจงให้ประชาชนได้เห็นจริงๆว่าแต่ละพรรคเนี่ยได้ใช้จ่ายตามงบประมาณนั้นจริงๆค่ะไม่มีพรรคไหนที่จะคดโกงหรือว่าคอร์รัปชันค่ะขอบคุณค่ะ MFT 08 ซิกเซียนาตาเซียโอโกเย MFT 09 มิ้นท์พุทธิดาสมัยนิยมคำถามของคุณนะครับ ปัจจุบันข้อถกเถียงเรื่องสิทธิเด็กถูกขยายเป็นวงกว้างและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์
จากกรณีที่บุคคลสาธารณะถูกวิจารณ์อย่างหนัก หลังจากการนำบุตรที่เป็นเด็กทารกมาสร้างมูลค่าทางสื่อ และสร้างรายได้จากโฆษณา อีกทั้งยังให้เหตุผลถึงความก้าวหน้าและคุณภาพชีวิตที่ดีของเด็กในอนาคต กรณีดังกล่าวมีการตั้งคำถามถึงความเป็นส่วนตัว และสิทธิที่เด็กควรได้รับจากผู้ที่ถูกเรียกว่าผู้ปกครอง ในความคิดเห็นของท่าน ผู้ปกครองสามารถมีสิทธิ์ในการกำหนดแนวทางการดำเนินชีวิตของเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะน้อยเพียงใด เพราะเหตุใด จริงๆแล้วถ้าสำหรับมินนะคะมินคิดว่ามันก็อยู่ที่ผู้ปกครองของแต่ละครอบครัวค่ะว่าเขาหวังดีกับเด็กนั้นจริงๆหรือไม่เพราะว่าสำหรับมินมองว่าถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็อยากจะให้ลูกเรามีอนาคตที่ดีที่สุดแต่ว่าเราอาจจะเลือกที่จะยื่นอนาคตให้เขาในวันเวลาที่มันยังไม่ถึงมินก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นทางด้านที่ดีที่เรามองภาพไกลวางอนาคตไว้ให้กับลูกเราแต่ถ้าอีกแง่หนึ่งมินก็อยากจะให้เด็กไม่ต้องถึงกับบรรลุนิติภาวะค่ะแต่เขาโตสามารถพูดคุยได้สื่อสารได้และสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ด้วยตัวเองให้เขาเลือกว่าเขาอยากจะทำอะไรเลือกว่าเขาอยากจะเป็นอะไรเพราะว่ามินเชื่อว่าการที่เราคนหนึ่งได้เลือกในสิ่งที่เราอยากจะทำได้เลือกในสิ่งที่เราอยากจะเป็นยังไงเราก็จะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ MFT 09 มิ้นท์พุทธิดาสมัยนิยมครับ MFT 10 ขุนแผนณัฐพัฒน์ปรีชา โชคอมรคำถามนะครับ จากคำกล่าวที่ว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธแต่ประเทศไทยไม่ได้ใช้ระบบกฎหมายศาสนามาเป็นกฎหมายหลักของประเทศหรือแม้กระทั่งสถาบันทางพุทธศาสนาก็ไม่ได้เข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองอย่างชัดเจนแต่ในสังคมไทยศาสนาพุทธได้กลืนกินวิถีชีวิตของคนไทยและผนวกศาสนาพุทธเข้ากับวัฒนธรรมเดิมของสังคมส่งผลให้กรอบการดำเนินการใดๆของภาครัฐจะอ้างอิงและสอดรับไปกับความเป็นพุทธในความคิดเห็นของท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการใช้มาตรฐานทางศีลธรรมของพุทธศาสนามาเป็นบรรทัดฐานในสังคมไทยเพราะเหตุใด หนูรู้สึกว่าหนูไม่เห็นด้วยค่ะหนูรู้สึกว่าทุกคนสามารถเลือกที่จะนับถือศาสนาอะไรก็ได้มันคือสิทธิของทุกคนค่ะและหนูรู้สึกว่าเราสามารถที่จะมีศาสนาที่เรายึดเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของจิตใจค่ะขอบคุณค่ะ MFT 10 ขุนแผนณัฐพัฒน์ปรีชาโชคอมรครับ MFT 11 ฝ้ายนาสุทธิดานินผายคำถามนะครับ รางวัลศิลปินแห่งชาติเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่รัฐมอบให้แก่ศิลปินผู้ซึ่งสร้างชื่อเสียงและคุณงามความดีให้กับประเทศแต่กลับถูกวิจารณ์ว่าเป็นรางวัลที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นกรอบบรรทัดฐานของบุคคลที่เพียบพร้อมต่อการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่ยึดโยงกับอุดมการณ์แบบชาตินิยมโดยเฉพาะในกรณีการปลดคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีศิลปินแห่งชาติที่มีแนวคิดและท่าทีที่ขัดแย้งต่ออำนาจรัฐในความคิดเห็นของท่านรางวัลศิลปินแห่งชาติยังควรต้องมีอยู่หรือไม่เพราะเหตุใดยังควรต้องมีอยู่ค่ะสำหรับฝ้ายนานะคะฝ้ายนาคิดว่ามันเป็นการแสดงศักยภาพของบุคคลนั้นซึ่งการได้เป็นศิลปินแห่งชาติเนี้ยมันก็คือความสามารถและนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ควรจะ
เป็นสิ่งที่ควรจะทำให้เขารู้สึกว่านั่นแหละค่ะคือคุณงามความดีความสามารถของเขาควรที่จะเชิดชูขอบคุณค่ะ MFT 11ฝ้ายนาสุทธิดานินผายครับ MFT 12ม้าเดี่ยวอภิเชษฐ์เอติรัตนะคำถามนะครับ ในปัจจุบัน ศาสนาพุทธถูกมองว่าเป็นศาสนาที่มุ่งเน้นให้ปัจเจกบุคคลก้าวพ้นจากความยากลำบากในชีวิตด้วยตนเอง และไม่มีทางออกเชิงโครงสร้างให้กับปัญหาทางสังคม ยิ่งไปกว่านั้น ศาสนาพุทธแบบไทยยังปรากฏให้เห็นถึงการเป็นปัญหาเชิงสังคม เช่น การประกอบธุรกิจความเชื่อและแสวงหาอำนาจในสถาบันสงฆ์กลายเป็นข้อถกเถียงและได้รับความสนใจจากสังคมเป็นวงกว้าง ในความคิดเห็นของท่าน ท่านคิดว่าสถาบันพุทธศาสนาในประเทศไทยมีบทบาทอย่างไรต่อปัญหาเชิงโครงสร้างในสังคมไทย ณ ปัจจุบันพระสงฆ์เนี่ยจะมีบทบาทมากในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆที่เราเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสภาณปัจจุบันก็สามารถให้พระสงฆ์สามารถเข้าไปที่จะอยู่ในสภาเพื่อจะออกสิทธิ์ออกเสียงได้เพราะฉะนั้นเมื่อเดี๋ยวคิดว่าปัญหาทางโครงสร้างที่สำคัญที่สุดนั่นคือความเหลื่อมล้ำค่ะเพราะสังคมสงฆ์ก็จะมองว่าพระสงฆ์เนี่ยจะอยู่สูงกว่าบุคคลปกติไม่สามารถวิจารณ์ได้เมื่อเดี๋ยวอยากให้มองว่าทุกคนสามารถมีสิทธิ์ที่ได้รับคำวิจารณ์เช่นเดียวกันแต่สิทธิที่ได้รับคำวิจารณ์นั้นควรอยู่บนพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนค่ะขอบคุณค่ะ MFT 12ม้าเดี่ยวอภิเชษฐ์เอติรัตนะครับ คุณผู้ชมครับและเมื่อสักครู่นี้คือการแสดงทัศนคติครับของผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 12 คน Miss Fabulous Thailand 2023 นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตลอดช่วงระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับได้ทำหน้าที่หลากหลายหน้าที่เหลือเกินครับสำหรับ Miss Fabulous Thailand 2022 เธอได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเธอพร้อมครับที่จะส่งมอบตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ให้กับผู้ที่จะมาคว้าตำแหน่งในค่ำคืนนี้แล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเธอด้วยครับคุณขิงชุติการสุวรรณโคตร Miss Fabulous Thailand 2022 ครับMFT 08 Ginger ชุติการสุวรรณโคตรทุกคนอาจจะเคยได้ยินสิ่งนี้สิ่งที่ขิงแนะนำตัวไปเมื่อปี 2022 มันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ขิงได้มายืนอยู่ในที่นี้และทันทีที่ขิงได้เข้ามาอยู่ในที่นี่ขิงรู้เลยค่ะว่าอุดมการณ์ไอเดียลที่เวทีตั้งขึ้นมาตั้งแต่แรกว่านี่คือเวทีนางงามที่เปิดกว้างความเท่าเทียมตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่แค่เรื่องสังคมที่ขิงได้ experience แต่นั่นหมายถึงความสวยงามเช่นเดียวกันมิตรภาพโอกาสที่ขิงไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะได้รับมันขิงได้ทำในสิ่งที่ขิงไม่คิดว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราชอบอะแต่เราไม่รู้ว่าจะเอาไป exercise ตรงไหนรู้ว่า
ชอบแล้วไม่รู้จะเอาไปเอ็กซ์ไซส์ที่ไหนคืออะไร คะพูดเลยเหรอ อันนี้คือซีนแล้วของอัดอยู่นะเนี่ยประสบการณ์ที่ได้ในระยะเวลา1 ปีนี้คือ มันเป็นมากกว่านางงามจริง ๆ มันไปใช้กับชีวิตประจำวันเราได้แล้วภูมิใจมาก ที่เราได้มาอยู่ตรงนี้และหญิงอยากจะบอกว่า การที่หลายๆคนมาเบลมมาบูลลี่มาว่ามาด้อยค่านางงามในเวที Miss Fabulous ตั้งแต่ซีซั่นแรก ถ้าเราได้ดูแล้วคิดว่าเราควรที่จะเข้าใจได้แล้วว่าเวทีนี้หาอะไร Thank you everybody for choosing me, for seeing the worth in me, and for letting me speak for you. Because I know not all of you can speak what you want, what your hearts want, no matter what it is about. But thank you. I am Kim Shrutika Swarakot, Miss Fabulous 2022. Your first Miss Fabulous Thailand and Miss Fabulous of the world, the universe, and the multiverse. And now I'm spreading my wings. I wanna live to fly on this fabulous show, on this fabulous way. I'll wear this sort of tears, 'cause I'm too fabulous. I can make it, I'm awake, nothing gone. I'm fabulous. Now I'm spreading my wings. I wanna live to fly on this fabulous show, on this fabulous way. I'll wear this sort of tears, 'cause I'm too fabulous. I can make it, I'm awake, nothing gone. I'm fabulous tonight. มินรู้สึกว่าผิวดีขึ้นมากเลยค่ะพอเจอตัวเนี้ย Wax หอมอร่อยมากค่ะ ตัวช่วยผิวสวยของลักกี้เลยค่ะ Luxurista Wax Baby, you set my soul on fire every morning and every evening. Ooh. สดใส in your own skin with Herbitageคุณผู้ชมครับ และมาถึงโมเมนต์สำคัญในวันนี้ครับ กับการตามหาผู้ที่จะคว้ามงกุฎ Miss Fabulous Thailand 2023 กับช่วงของการประกาศรางวัล Crowns Announcement ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผู้ที่จะได้รับตำแหน่ง Miss Fabulous Thailand 2023 ในครั้งนี้ จะได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 300,000 บาท มงกุฎประจำตำแหน่งครับมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สายสะพายและช่อดอกไม้ครับ และผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Fabulous Thailand 2023 ได้แก่ MFT 05 ครับ เมย่าซันซันยินดีด้วยนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ เธอคือ Miss Fabulous Thailand 2023 ครับ
วมมงกุฎและส่งต่อตำแหน่งครับ โดยคุณหญิงชุติการสุวรรณโคตร Miss Fabulous Thailand 2022 ครับ And now I'm spread my wings. I wanna live to fly. On this fabulous show, on this fabulous way, I'll wear this song of tears. 'Cause I'm so fabulous, I can make it ยินดีด้วยครับ nothing gone. I'm fabulous tonight. เมย่าสันครับ And now I'm spread my wings. I wanna live to fly. On this fabulous. Celebrate with a blue champagne. Celebrate, celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate.